ตรงกลางป่าเวิ้งว้างที่เหล่าต้นไม้ยืนตายซากอยู่เต็มไปหมดและไม่ไกลจากป่าร้างก็ได้มีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งแต่ภายในหมู่บ้านนั้นก็มีแต่บ้านที่มีสภาพผุพังเพราะเจ้าของได้ทิ้งหายไปนานแล้วคงเหลือเพียงไม่กี่หลังคาเรือนที่ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ก่อนที่หมู่บ้านแห่งนี้จะประสบกับภัยแล้งเมื่อก่อนนั้นก็เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์มีทั้งต้นไม้และพืชพันธุ์มากมายไว้เลี้ยงชีพแต่เนื่องจากมีผู้เฒ่าในหมู่บ้านคนหนึ่งได้ทำผิดอะไรบางอย่างไว้ซึ่งชาวบ้านคนอื่นๆก็ไม่ทราบแน่ชัดหมู่บ้านแห่งนี้เลยถูกสาปให้กลายเป็นพื้นที่กันดารและแห้งแล้งและเมื่อแห้งแล้งไปทั่วทุกหัวระแหงน้ำที่เคยมีดื่มมีใช้ก็พลอยแห้งเหือดไปด้วยจึงทำให้ทั้งสัตว์เลี้ยงและผู้คนต่างก็พากันล้มตายและชาวบ้านบางคนก็ย้ายหนีไปตายเอาดาบหน้าปล่อยให้บ้านผุพังไปตามกาลเวลาถึงแม้จะย้ายหนีกันไปเยอะแล้วก็ยังคงเหลือชาวบ้านอยู่บ้างเพราะบางคนก็เสียดายบ้านและถิ่นที่อยู่กันมาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายายพวกเขาเลยยังอาศัยอยู่อย่างอดทนแต่ความเป็นอยู่นั้นก็ยากแค้นเหลือกำลังจนกระทั่งชาวบ้านที่หวงแหนถิ่นเกิดที่ยังพอเหลืออยู่เริ่มทนไม่ไหวและทิ้งบ้านช่องไปจึงเหลือผู้คนในหมู่บ้านไม่ถึง5หลังคาเรือนกับบ้านสภาพผุพังอีกหลายหลังหนึ่งในนั้นก็มีบุญกับมากด้วยที่ยังคงปักหลักอาศัยอยู่ณหมู่บ้านแห้งแล้งแห่งนี้บุญกับมากนั้นเป็นเด็กกำพร้าและโชคดีที่ตะขำได้เก็บมาเลี้ยงไว้จนกระทั่งเติบโตตอนนี้ทั้งบุญและมากต่างก็โตเป็นหนุ่มแล้วและทั้งสองคนก็อยากจะย้ายหนีไปจากหมู่บ้านนี้เช่นกันแต่เพราะตะขำที่แก่ชรามากและคงจะเดินทางไปไม่ไหวอย่างแน่นอนจึงทำให้บุญไม่อยากให้ตะขำต้องไปลำบากเดินทางและตะขำก็ยืนยันว่าจะตายอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เขาเลยต้องอยู่เพื่อดูแลตะขำให้ถึงที่สุดซึ่งแตกต่างจากมากที่ใจนั้นอยากจะไปให้พ้นจากหมู่บ้านแห่งนี้แต่เพราะยังเกรงใจตะขำที่เลี้ยงดูมาเลยทำให้อารมณ์เห็นแก่ตัวและปรารถนาที่จะให้ตัวเองรอดจึงต้องเก็บงำไว้ในใจแต่ตะขำนั้นรู้ว่ามากคิดอย่างไรเพราะแกเลี้ยงดูทั้งสองคนมาตั้งแต่เล็กๆจึงรู้จักนิสัยใจคอของทั้งสองคนเป็นอย่างดีถ้าเองอยากจะไปจากที่นี่ก็ไปเถอะไอ้มากข้าไม่ว่าอะไรเองดอกเมื่อมากได้ยินคำอนุญาตของตะขำเขาก็พร้อมที่จะออกเดินทางทันทีแต่ติดตรงที่บุญได้มาขอร้องไว้และบอกให้ช่วยดูแลตะขำไปก่อนส่วนเขานั้นจะออกเดินทางเพื่อไปตามหาต้นไม้วิเศษตามที่ผู้เฒ่าคนที่ได้ทำผิดพลาดได้บอกไว้ก่อนตายผู้เฒ่าบอกว่าในดินแดนแห่งหนึ่งที่มีอาณาเขตของความแห้งแล้งไม่ต่างจากที่นี่ที่แห่งนั้นจะมีต้นไม้อยู่2ต้นซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีเทวดาคอยปกปักรักษาอยู่และถ้าได้พันธุ์ของต้นไม้นั้นมาปลูกที่หมู่บ้านได้หมู่บ้านก็จะกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเจ้าจะให้ข้าอยู่ดูแลตะขำแต่เจ้าจะหนีหายไปอย่างนั้นนะหรือข้าไม่ได้หนีหายแต่ข้าจะไปตามหาต้นไม้2ต้นนั้นถ้าอย่างนั้นข้าก็จะไปกับเจ้าด้วยเพราะมากไม่อยากอยู่ดูแลตะขำจึงขอไปด้วยกับบุญส่วนบุญเองก็เป็นห่วงตะขำว่าจะกินอยู่อย่างไรหากไม่มีใครสักคนคอยดูแลพอบอกให้มากเดินทางไปคนเดียวมากก็กลับบ่ายเบี่ยงและบอกว่าต้นไม้ที่ว่านั้นไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนตนเองคงไปตามหาไม่ได้อย่างแน่นอนบุญนั้นรู้ดีว่ามากพึ่งพาอะไรไม่ได้แต่เขาก็ไม่ได้ว่ากล่าวอะไรเพราะเห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆแล้วแม้จะไม่ใช่พี่น้องท้องเดียวกันแต่ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กจนโตจึงทำให้บุญคิดกับมากเหมือนน้องคนหนึ่งพวกเจ้าอย่าเถียงกันเลยจงไปด้วยกันเถิดจากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินทาง
แต่ด้วยไม่รู้ว่าอาณาเขตของบริเวณที่รกร้างว่างเปล่าเหมือนกับที่หมู่บ้านของตนและมีต้นไม้ขึ้นอยู่2 ต้นนั้นมันอยู่ที่ไหนทั้งสองเลยเดินทางสเปะสปะไปเรื่อยๆและตลอดเส้นทางที่บุญและมากเดินทางผ่านไปก็พบเจอแต่ป่าไม้แห้งตายซากพวกเขาจึงมีอาหารกินเป็นพวกนกหนูซึ่งมากนั้นก็มักจะกินจนอิ่มและไม่ค่อยเหลือไว้ให้บุญเลยแต่บุญก็ไม่ว่าอะไรจนกระทั่งทั้งคู่ได้เดินทางไปเจอกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ก็มีความอุดมสมบูรณ์ไม่น้อยและผู้คนก็มีน้ำใจดีด้วยบุญเลยคิดจะแวะพักที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อจะขอน้ำและอาหารไว้ติดตัวสำหรับการเดินทางต่อไปและที่หมู่บ้านแห่งนี้บุญก็ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้2 ต้นในป่าแห้งแล้งโดยผู้เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้านได้พูดคุยกับบุญและมากในเรื่องนี้พวกเอ็งคิดว่ามันมีอยู่จริงหรือเรื่องต้นไม้2 ต้นในป่าแห้งแล้งนั่นน่ะมันก็เป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้นคำพูดของตาเฒ่าคนนั้นทำให้บุญกับมากถึงกับนิ่งอึ้งและมากได้บอกกับบุญว่าที่นี่มีแต่ผู้คนใจดีและสัตว์ป่ากับพืชพันธุ์ก็มีเพียงพอให้ได้อยู่ได้กินมากบอกกับบุญว่าจะขอพักอยู่ที่นี่สร้างกระต๊อบหลังเล็กๆเพื่ออยู่อาศัยชาวบ้านที่นี่ก็คงไม่ว่าอะไรและมากยังบอกอีกว่าถ้าสร้างกระต๊อบเสร็จแล้วค่อยเดินทางกลับไปรับตาขำมาอยู่ด้วยแต่บุญนั้นกลับเชื่อว่าต้นไม้2 ต้นในป่าแห้งแล้งมีอยู่จริงและเขาจะขอเดินทางต่อไปเพื่อให้ไปถึงที่นั่นเอ็งจะบ้าหรือตาเฒ่าก็บอกแล้วว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่ามันต้องเป็นเรื่องจริงสิไม่อย่างนั้นจะเป็นเรื่องเป็นราวให้ได้รู้กันมาอย่างนี้หรืออีกอย่างข้าอยากจะหาต้นไม้วิเศษนั้นให้เจอเพื่อนำกลับไปปลูกที่หมู่บ้านของเราเมื่อหมู่บ้านกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นคือเราไม่ได้ช่วยแค่ตัวเราเองแต่เราได้ช่วยชาวบ้านคนอื่นๆด้วยมากได้แต่สายหน้ากับความคิดของบุญและแอบโกรธเคืองที่ไม่สามารถโน้มน้าวบุญให้ปักหลักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้เพราะเขานั้นรู้สึกเหนื่อยและเบื่อหน่ายเหลือเกินกับการเดินทางไกลอย่างไม่รู้จุดหมายปลายทางหลังจากพักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้นได้2 วันบุญกับมากก็ได้ออกเดินทางต่อไปมากนั้นรู้สึกไม่ค่อยกระตือรือร้นในการเดินทางเท่าไหร่นักผิดกับบุญที่ยังคงมุ่งมั่นในทุกย่างก้าวทั้งคู่เดินทางกันอยู่นานนับเดือนจนอาหารที่ติดตัวมาเริ่มหมดมากได้แต่บ่นไปตลอดเส้นทางที่เดินไปส่วนบุญก็คอยหาอาหารเท่าที่จะพอหาได้มาให้มากได้กินและคอยพูดปลอบให้กำลังใจข้าบอกเจ้าแล้วเจ้าก็ไม่เชื่อเห็นไหมว่ามันมีหรือไม่มีแต่ป่าแห้งแล้งจนไปถึงขอบฟ้าโน่นเมื่อพูดจบมากก็ล้มลงหมดสติไปบุญจึงได้แบกมากออกเดินทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งใกล้ค่ำบุญก็เริ่มหมดเรี่ยวหมดแรงและตอนที่จวนเจียนจะหมดแรงอยู่นั้นจู่ๆเขาก็เห็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในดงป่าเขียวขจีบุญรู้สึกดีใจมากและรีบเดินตรงไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นแต่ก่อนที่จะถึงหมู่บ้านเขาก็หมดแรงและล้มลงนอนแผ่อยู่ที่หน้าหมู่บ้านโดยมีร่างของมากนอนทับอยู่บนหลังด้วยความเหน็ดเหนื่อยและหมดเรี่ยวหมดแรงจึงทำให้ทั้ง2 คนนอนหลับไปถึง2 วัน2 คืนเลยทีเดียวเมื่อตื่นขึ้นก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในกระท่อมหลังหนึ่งและภายในกระท่อมก็อบอวลไปด้วยกลิ่นดอกไม้ป่าทั้งบุญและมากเมื่อได้กลิ่นนั้นก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีจากนั้นไม่นานก็มียายแก่คนหนึ่งที่มีแววตาดูใจดีเดินเข้ามาในกระท่อมและด้านหลังของยายแก่ก็มีเด็กสาว2 คนที่ออกอาการเหนียมอายเมื่อเห็นบุญและมากนอนอยู่ทั้งบุญและมาก
เมื่อเห็นทั้ง3 คนเดินเข้ามาก็รีบยันตัวลุกขึ้นนั่งไม่เป็นไรพ่อหนุ่มไม่เป็นไรตามสบายนะขอบคุณแม่เฒ่ามากๆที่ช่วยเหลือพวกข้าไว้บุญกับมากได้พักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เป็นเวลาหลายวันเลยทีเดียวและมากเองก็ดูจะถูกใจที่ในหมู่บ้านอุดมสมบูรณ์ไปเสียทุกอย่างเขาคิดว่าหมู่บ้านแห่งนี้ดูอุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าหมู่บ้านที่ผ่านมาเสียอีกซึ่งในใจของมากอยากจะขอพักอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เสียเหลือเกินแต่บุญกลับคิดตรงกันข้ามกับมากเขารู้สึกแปลกใจและคิดว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติจนค่ำคืนหนึ่งที่บุญอยากจะรู้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันเป็นอย่างไรกันแน่เขาเลยแอบออกไปจากกระท่อมในตอนที่มากหลับไปแล้วและเขาก็ได้ไปเห็นยายแก่กับเด็กสาว2 คนที่มีส่วนหัวเป็นเสือแต่ตัวกลับเป็นคนเมื่อบุญเห็นแบบนั้นเขาก็ใจหายวาบและนึกขึ้นได้ถึงสิ่งที่พ่อเฒ่าของหมู่บ้านเคยได้บอกเอาไว้ว่าถ้าใครกำลังจะเดินทางไปถึงต้นไม้2 ต้นณป่าแห้งแล้งจะต้องผ่านหมู่บ้านเสือสมิงนี้ด้วยบุญจึงคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่าอย่างแน่นอนแต่มันเป็นเรื่องจริงและสิ่งนี้ยิ่งตอกย้ำกับเขาว่าต้นไม้วิเศษที่ป่าแห้งแล้งนั้นมีอยู่จริงบุญรีบวิ่งกลับไปที่กระท่อมและปลุกให้มากตื่นพร้อมกับชวนมากหนีออกมาจากหมู่บ้านมากนั้นก็เอะอะโวยวายแต่เมื่อบุญบอกว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านลวงตาไม่ใช่หมู่บ้านจริงและเป็นดงเสือสมิงที่มีฤทธิ์เดชแปลงกายเป็นคนได้พอมากรู้เรื่องก็รีบเก็บข้าวของแล้ววิ่งตามบุญออกไปจากกระท่อมทั้ง2รีบวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตจนกระทั่งพ้นเขตของหมู่บ้านทั้งคู่ก็หมดแรงและพลอยหลับไปที่ใต้ต้นไม้เช้าวันต่อมาเมื่อทั้ง2ตื่นขึ้นก็ไม่เห็นหมู่บ้านที่เขียวชอุ่มนั่นอีกเลยเพราะรอบกายของพวกเขามีแต่พื้นดินแห้งแล้งและโขดหินมันอะไรกันนักหนาวะเนี่ยข้าละเบื่อหน่ายเหลือเกินแล้วไอ้ต้นไม้บ้านนั้นมีอยู่จริงหรือมากที่อารมณ์เสียก็เริ่มพร่ำบ่นส่วนบุญเองก็คอยบอกว่ามันมีอยู่จริงและหมู่บ้านเสือสมิงนี้คือหนึ่งในเรื่องเล่าที่มีอยู่จริงด้วยเขาให้กำลังใจมากและบอกอย่างมั่นใจว่าเราเดินทางกันอีกไม่ไกลก็จะถึงที่ต้นไม้วิเศษนั่นแล้วมากจึงยอมเดินตามไปอย่างอารมณ์เสียทั้งคู่เดินทางอยู่2 วันก็หลุดเข้าไปในป่าที่แห้งแล้งแห่งหนึ่งซึ่งดูแปลกประหลาดกว่าป่าแห้งแล้งในทุกที่ที่พวกเขาได้เดินทางผ่านมาและที่นั่นทั้งคู่ก็เห็นต้นไม้วิเศษ2 ต้นยืนต้นเขียวสวยงามอยู่ท่ามกลางป่าแห้งแล้งใช่แล้วใช่จริงๆด้วยบุญตะโกนออกมาและรีบวิ่งเข้าไปหาต้นไม้2 ต้นนั้นส่วนมากเองก็วิ่งตามไปแต่ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะได้เข้าไปใกล้ต้นไม้ก็ได้มีแสงสว่างวาบไปทั่วบริเวณและทั้งสองก็ได้ยินเสียงดังออกมาว่าต้นไม้นี้เป็นต้นไม้วิเศษโดยต้นหนึ่งนั้นจะเป็นพันไม้ที่สามารถนำไปปลูกที่ไหนก็ได้ต้นไม้จะเจริญงอกงามนำความอุดมสมบูรณ์ไปสู่ที่นั่นและจะไม่มีความแห้งแล้งเกิดขึ้นอีกเลยส่วนอีกต้นหนึ่งจะเป็นต้นไม้ที่ให้โชคลาภโดยแค่หักกิ่งไม้ก็จะมีทองคำมากมายออกมาพอมากได้ยินแบบนั้นเขาก็วิ่งตรงไปที่ต้นไม้ให้ลาภทันทีและรีบหักกิ่งไม้โดยไม่ฟังคำเตือนของบุญเมื่อมากหักกิ่งไม้ก็มีทองคำร่วงหล่นลงมาและมากที่เห็นว่ายังได้ทองคำไม่มากพอเขาจึงหักกิ่งไม้อีกหลายกิ่งจนทำให้ทองคำร่วงลงมาทับเขาตายในที่สุดบุญนั้นพยายามเก็บทองทิ้งไปเพื่อที่จะค้นหาร่างของมากเจ้ามิต้องพยายามดอกเจ้านี่เป็นคนไม่ดีโลภมากฉ
ชะตากรรมก็เลยเป็นแบบนี้ บุญยืนทำใจอยู่ครู่หนึ่งหลังจากนั้นเขาก็เข้าไปหักกิ่งต้นไม้อีกต้นหนึ่งโดยหักเอาแค่กิ่งเดียวและเทวดาที่ล่องลอยอยู่รอบๆต้นไม้ที่บุญมองไม่เห็นก็ได้แสดงสีหน้าพึงพอใจแล้วก็มีเสียงบอกให้บุญหลับตาพร้อมกับกำกิ่งไม้นั้นไว้ให้แน่นบุญก็ทำตามเสียงบอกทุกอย่างและเมื่อบุญลืมตาขึ้นก็ปรากฏว่าเขามายืนอยู่ที่หน้ากระท่อมของตาขำแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นบุญจึงรีบนำกิ่งไม้นั้นไปปลูกและคอยรดน้ำพรวนดินอยู่เสมอไม่นานนักกิ่งไม้ที่บุญปลูกไว้ก็เติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่เขาหักกิ่งไม้เพื่อนำไปปลูกขยายออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งป่าที่แห้งแล้งนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่และสัตว์ป่าก็เริ่มมาอยู่อาศัยกันน้ำใสๆจากลำธารเริ่มไหลรินหลังจากนั้นไม่นานชาวบ้านที่หนีออกไปก็ได้เดินทางกลับมาและที่หมู่บ้านแห่งนั้นก็ไม่เคยแห้งแล้งอีกเลย